ได้มีการเปิดเผยจากสื่อโซเชียลนะคะว่ามีสลัมในเกาหลีใต้ที่คนเกาหลีนั้นไม่อยากพูดถึงแล้วก็พยายามจะปิดบังชาวโลกมาโดยตลอดมีสภาพย่ำแย่มากถึงมากที่สุดโดยมีครีเอเตอร์ต่างชาติบางคนเข้าไปถ่ายทำบอกว่ามีสลัมที่ซ่อนอยู่ในใจกลางเมืองกังนัมที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดอยู่ในกรุงโซลถ้าหากคุณมาที่นี่แล้วก็คุณจะไม่รู้เลยว่าคุณจะต้องพบกับอะไรบ้างที่นี่เป็นเหมือนกับแหล่งที่ซ่อนอยู่ในป่าแต่ว่าจริงๆแล้วสลัมที่นี่เหมือนกับทุกๆแห่งเป็นบ้านหลังเล็กๆแล้วก็มีคนอยู่ในบ้านเล็กๆแต่ละหลังจะมีการใช้ชีวิตตามปกติมีการซักผ้ากินข้าวมีการดูทีวีมีกระท่อมเล็กๆมากมายอยู่ท่ามกลางตึกที่มีขนาดใหญ่ดูสิใครจะรู้ว่าจะมีสภาพกระท่อมหลังเล็กๆแบบนี้เรียงอยู่ติดๆกันดูแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยว่าที่กรุงโซลท่ามกลางเมืองที่มีความเจริญจะมีสภาพแบบนี้อยู่ด้วยโดยมีต่างชาติบางคนนะคะมาคอมเมนต์บอกว่านี่แหละอีกด้านหนึ่งของกรุงโซลดีนะฉันไม่เคยรู้เลยว่ามีแบบนี้ด้วยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าแปลกจริงๆฉันเคยดูซีรีส์เกาหลีแต่ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้ปรากฏออกมาเลยบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละเป็นที่มาของเพลงกังนัมสไตล์ไงโดยเรื่องราวเกี่ยวกับสลัมที่นี่บอกว่าเป็นแหล่งที่มีผู้คนอาศัยอยู่แบบผิดกฎหมายมานานกว่า40ปีในไม่ช้าสถานที่แบบนี้อาจจะต้องหายไปจากโลกใบนี้โดยที่หมู่บ้านนี้นะคะเป็นสลัมกลางย่านมหาเศรษฐีในกรุงโซลโดยเป็นเรื่องราวที่สะท้อนสภาพความเป็นจริงของสังคมเกาหลีโดยมีนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันวัย 27 ปี เขาเคยเดินทางไปยังหมู่บ้านกรุยยองซึ่งเป็นสลัมที่สุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่ในกรุงโซลเมืองหลวงของประเทศเกาหลีใต้ เขาสงสัยว่าเกาหลีใต้เนี่ยจะยังมีด้านมืดเหมือนกับที่ทุกคนนั้นเห็นกันในภาพยนตร์หรือเปล่าซึ่งเขาบอกว่าการที่มาเยือนกรุงโซลเขาได้เห็นสลัมแห่งหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางเมืองหลวงอันสุดแสนจะศิวิไลซ์ไม่เพียงแต่ในเกาหลีเท่านั้นแต่ว่าสลัมแบบนี้สามารถพบเห็นได้ในหลายประเทศทั่วโลกซึ่งสะท้อนถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในสังคมจริงๆท่ามกลางตึกสูงระฟ้าในประเทศที่พัฒนาแล้วรู้สึกน่าทึ่งมากๆที่ได้เห็นวิวทิวทัศน์ของหมู่บ้านแห่งนี้โดยที่หมู่บ้านนี้เป็นที่สนใจของเหล่าครีเอเตอร์โดยมีครีเอเตอร์หลายๆคนนะคะโดยเฉพาะชาวต่างชาติมุ่งหน้าไปทำคอนเทนต์มีการพาทัวร์หมู่บ้านสลัมที่อยู่ตรงข้ามกับอพาร์ตเมนต์ที่เป็นตึกสูงระฟ้าแล้วก็มีนักท่องเที่ยวบางกลุ่มที่สนใจประเด็นในเชิงสังคมก็ให้ความสนใจในหมู่บ้านสลัมแห่งนี้ในประเทศเกาหลีใต้เปรียบเสมือนกับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยทีเดียวค่ะโดยมีคลิปวิดีโอหนึ่งมีครีเอเตอร์ได้บรรยายว่าหมู่บ้านแห่งนี้คือความจริงที่น่าเศร้าที่อยู่ภายใต้เมืองที่ก้าวหน้าที่สุดในโลกแล้วก็มีบางคลิปที่ชาวต่างชาติแอบมาสัมภาษณ์ผู้ที่อยู่อาศัยมีคำถามว่าพวกเขามีน้ำประปาหรือว่ามีไฟฟ้าใช้หรือเปล่าโดยมีชาวบ้านบางส่วนก็ได้ออกมาแสดงความไม่พอใจที่พวกยูทูบเบอร์และก็นักท่องเที่ยวเนี่ยต่างให้ความสนใจแล้วก็ชอบมาถ่ายทำสถานที่แห่งนี้โดยชาวบ้านบางคนบอกว่าหมู่บ้านของเราไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าสถานที่ถ่ายทำคลิปวิดีโอแต่ว่าเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับพวกเราที่อยู่ในกรุงโซลเพราะฉะนั้นไม่ควรจะนำวิถีชีวิตของเราไปเรียกร้องความสนใจจากผู้คนที่อื่นโดยในด้านชาวเน็ตเองบางคนก็ตั้งคำถามด้วยความประหลาดใจค่ะบอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าในย่านกังนัมสุดหรูเนี่ยจะมีสลัมแบบนี้หลงเหลืออยู่ด้วยหรอซึ่งหมู่บ้านกรุยองหรือว่าที่คนเกาหลีเขาเรียกกันเองค่ะว่าหมู่บ้านพระจันทร์บอกว่าที่นี่คือสิ่งสุดท้ายที่ได้สะท้อนถึงความเหลื่อมล้ำในเมืองหรูหราอันแสนศิวิไลซ์โดยหมู่บ้านนี้ชื่อว่าหมู่บ้านกรุยองตั้งอยู่ที่เชิงเขากรุยองซานซึ่งเป็นเนินเขาในเขตแก่โพดงของกังนัมหมู่บ้านนี้เป็นสถานที่สุดท้ายที่เหลืออยู่ในกรุงโซลที่พูดได้ว่ามีสภาพย่ำแย่ที่สุดโดยหมู่บ้านนี้ก่อตั้งขึ้นระหว่างช่วงที่มีการพัฒนาเมืองหลวงในช่วงยุค70หรือ80เขาบอกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่แย่มากๆคนจนจะถูกไล่ออกไปจากตัวเมืองและก็ทำพื้นที่ต่างๆไปสร้างอาคารสำนักงานแล้วก็อพาร์ตเมนต์ที่มีความสูงเสียดฟ้าตอบสนองความต้องการอันหรูหราของชาวเมืองในกรุงโซลเขาบอกว่าผู้อยู่อาศัยในหมู่บ้านกรุยองนั้นส่วนใหญ่จะเป็นผู้บุกรุกหรือบางคนก็ถูก
กขับไล่ออกจากบ้านที่อยู่แบบผิดกฎหมายในย่านกังนัมก่อนที่จะมีการสร้างตึกสูงโดยอาคารจำนวนมากและในปัจจุบันนี้ย่านกังนัมมีความเจริญก้าวหน้าอย่างมากเทียบเท่าย่านเบเวอร์ลี่ฮิลล์ของฝั่งตะวันตกเลยก็ว่าได้เพียงแต่ว่าอยู่ในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เท่านั้นโดยหมู่บ้านกรูยองนี้มีพื้นที่ประมาณ 320,000 ตารางเมตรแล้วก็มีมากกว่า 1,100 ครัวเรือนซึ่งก่อนหน้านี้มี 454 ครัวเรือนที่ย้ายออกไปอยู่ที่อื่นแต่ว่าปัจจุบันก็ยังมีผู้ที่อยู่อาศัยประมาณ 600 ครัวเรือนโดยหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่สะท้อนว่าราคาอสังหาริมทรัพย์ในกรุงกังนัมเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากและกรูยองก็ได้รับความสนใจว่าเป็นดินแดนผืนสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่สำหรับผู้ที่ต้องการจะสร้างบ้านใหม่แต่ว่าสำหรับผู้ที่ไม่มีความสามารถหาซื้อบ้านแล้วก็หาบ้านอยู่ได้ด้วยตัวเองซึ่งเพื่อนๆทราบไหมคะว่าย้อนกลับไปประมาณ2 ปีที่แล้วรัฐบาลท้องถิ่นของเกาหลีใต้ก็ได้มีการอนุมัติแผนพัฒนาบ้านเมืองเพื่อจะสร้างบ้านหลังใหม่จำนวนกว่า 2,800 หลังโดยจะมีการจัดสรรบ้านจำนวน 1,100 กว่าหลังให้กับครัวเรือนที่มีรายได้น้อยขณะที่ Seoul Housing and Community Corp ซึ่งเป็นผู้พัฒนาแผนบ้านในเมืองก็เคยเสนอบ้านเช่าสาธารณะสำหรับผู้ที่จะถูกไล่ที่ในกรูยองแต่ว่าชาวบ้านกลับปฏิเสธค่ะแล้วก็เรียกร้องขอให้มีการเยียวยาชดเชยเป็นห้องพักจำนวน1 ยูนิตของอพาร์ตเมนต์ที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ซึ่งแต่ละแห่งนั้นมีแนวโน้มว่าจะมีมูลค่าสูงหลายล้านดอลลาร์ซึ่งข้อเรียกร้องดังกล่าวเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสำเร็จเพราะว่าแม้แต่อพาร์ตเมนต์คอมเพล็กซ์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามหมู่บ้านกรูยองที่มีการซื้อขายล่าสุดในช่วงปี 2565 ก็มีราคาอยู่ที่ประมาณ 80 กว่าล้านบาทแล้วโดยในคลิปวิดีโอที่มีครีเอเตอร์ไปถ่ายทำนะคะมีต่างชาติหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นบอกว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่ามีสถานที่แบบนี้อยู่ในประเทศเกาหลีใต้ด้วยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่เห็นจะน่าแปลกใจเลยผู้คนที่นั่นถึงแม้เขาจะมีฐานะยากจนแต่ว่าทุกคนใบหน้านั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจดีบางคอมเมนต์บอกว่าสลัมแบบนี้ไม่ได้มีแค่ในบางประเทศเท่านั้นนะประเทศทางฝั่งตะวันตกที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วก็มีสลัมแบบนี้เยอะแยะไปบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันคิดว่าสลัมแห่งนี้น่าจะเป็นสถานที่ที่สามารถเซฟเงินได้มากเลยแหละใช้เงินแบบประหยัดแล้วก็อยู่ในสถานที่แบบนี้บางคนเขาไม่มีทางเลือกก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะมีชีวิตรอดแล้วก็มีบางคอมเมนต์ค่ะเป็นชาวเกาหลีนะคะที่มาคอมเมนต์ในครีเอเตอร์ที่เป็นชาวต่างชาติที่ไปถ่ายทำสลัมที่เกาหลีใต้เขาบอกว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยมีปัญหาอะไรหรอทำไมจะต้องมาถ่ายทำสถานที่แบบนี้ด้วยเพียงแค่เพราะว่าด้านนอกนั้นดูไม่ดีแต่ว่าผู้คนทั่วไปที่เป็นคนเกาหลีที่อาศัยอยู่ที่นี่เขาก็ได้รับสิทธิพื้นฐานเท่าๆกันหมดแล้วก็จ่ายเงินให้กับรัฐบาลด้วยพวกชาวตะวันตกหรือว่าพวกที่จะมาถ่ายทำที่นี่ไม่ต้องกังวลไปหรอกบางคอมเมนต์นะคะชาวต่างชาติก็มาบอกว่าฉันคิดว่าชุมชนแออัดที่นี่ยังดูดีกว่าบางประเทศในเอเชียซะอีกฉันไม่เข้าใจว่าจุดประสงค์ที่จะมาถ่ายทำสถานที่แห่งนี้คืออะไรกันแน่